ก็วันนี้นะครับเราสองคนก็มาเริ่มวันเดย์ของเราที่วัดธรรมมงคลนะครับผม ใช่ครับผม เราก็ต้องเริ่มจากสิ่งดีๆก่อนนะครับ เพราะว่าต่อจากนี้ไปเดี๋ยวจะตีกันให้ตายไปข้างหนึง นี่แค่เริ่มต้นคลิปยังปากแบบนี้ น้องเยียเพิ่งไหว้พระมา โอเคขอโทษ เออ โอเคเดี๋ยวเราจะไปไหว้พระกันต่อนะครับ แล้วก็มาดูกันว่านะครับผมว่าวันเดย์ของเราเนี่ยจะไปที่ไหนบ้างนะครับผมจะสนุกขนาดไหนแล้วก็จะเข้มข้นขนาดไหน ติดตามกันเลยฉันมีเงินไม่พอ นี่แหละคือความฉลาดของนิวเยียไปไหนนะในจะพกเงินมานิดนึงเนี่ยวันนี้หนูเอาเงินมาด้วย200อย่างเงี้ยไม่เคยกิน200หรอกกินเกินตลอด ว่าพร้อมกัน ไม่เอา พร้อมกันก็ได้ แล้วจะว่ายังไงอยู่ นี่ไง เยเหรอ นี่เราจะบอกเราขอโทษทุกคนมากเลยที่เราดูเสียมารยาทมากตอนถ เว วาย ลา สังฆทาน เวลา คือเอาจริงๆตอนแรกไม่คิดอะไรแล้วนะ แต่ว่าคือจะเล่าให้ฟังว่ามันมีครั้งหนึ่งเราอ่ะไปถวายสังฆทานกับนิวเยียร์ ไปด้วยกัน แล้ว วัดไตรมิตร ก็ต้องมีแบบพระให้เกล่าวตามอย่างนี้ใช่ปะแบบแล้วนิวเยียร์เนเจอร์นางอ่ะมันเป็นค พู น ดเสี เสีย ย ง งดั ดัง ง แล้วทีนี้เนี่ยมันก็พูดด้วยความมั่นใจมาก แต่ปรากฏว่าเหมือนถวายสังฆทานอ่ะผิด แล้วมันก็เลยทำให้เราหัวเราะแล้วเมื่อตะกี้ตอนถวายสังฆทานพระเริ่มพูดว่าว่าตามอัตมาภาพในหัวมันก็รีกลับมาอะไรอย่างเงี้ยขอโทษทุกคนเนี่ยเป็นคนบาปหนาเห็นไหม ใช่เห็นไหมเธอเนี่ยบาปแล้วบาปอีกอาปาครับ ตอนนี้เราก็เสร็จจากการทำบุญเสร็จเรียบร้ ก็ อย วันนี้ แล้ว วันเดย์ทริปของเราก็จบแล้ว เดี๋ยวนี่เพิ่งเริ่ม โอเค เดี๋ยวเราจะไป บ้าน บ้านเราวันนี้เรานัดอินทีเรียคุยไว้นะครับเดี๋ยววันนี้ทุกคนจะได้ไปดูบ้านใหม่เราพร้อม ๆ กันด้วย เป็นครั้งแรกนะที่ได้เห็นบ้านเรา เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดภาพให้ใครเห็นเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูกันครับผมไป you and me and you and me youขึ้นเร็ว ประมาณ1วันถึง1-2 วันต่อสัปดาห์ที่เราจะได้ไปไหนด้วยกันครับจริง แต่อยู่ด้วยกันทุกวันแต่ว่าก็คืออย่างเงี้ยบางทีแบบว่าตกตอนเย็นนิวเยียไปกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าโอเคเราให้ลิมิตเขาแบบไม่เกิน4 ทุ่มนะ ถ้าเริ่มดึกแล้วจะอีนี่จะโทรจิกละ เคยไปอยู่ครั้งหนึงขอแบบไปเที่ยว บอกพี่บอกว่าจะกลับไม่เกินเที่ยงคืน พอเที่ยงคืนเป๊ะโทรมาแล้วอยู่ไหนแล้ว กลับหรือยังกลับกี่โมงกลับไม่แล้วดึกแล้ว ให้เรากลับบ้านมาทำไมมานั่งดูเขาเล่น ROV ถึงตี 2ตี 3 มันก็ต้องอย่างนี้ มันก็ต้องกลับมาอย่างน้อยก็มาดูเราเล่น RV ก็ยังดีสวัสดี มา ค ดู รับ บ้าน ที่ซื้อขอบคุณครับ เขารู้แล้วเขาจำรถได้ เราจะบอกว่าสถาปนิกที่เราจ้างนั้นคือ Kirin Design and Living นะครับ ถ้าทุกคนเคยดูกระดูพันทิปของเขาก็คือคนที่บอกว่าโบท็อกตึกแถวอะไรหน้าปวกซัมติงคือสรุปคือเขาดังฮะ เขาดัง แค่นั้นแหละฮะ เราก็จะไปบ้าน จะไปดู กัน บ้านแล้วครับ ของจริงอะ โครงการก็จะเป็นสไตล์แบบนิวยอร์กซึ่งเราอยู่บ้านท้ายใหญ่ที่สุดนะครับก็คือแมนฮัตตันนั่นเอง บ้านเราบอกเลยว่าการตกแต่งเนี่ยจะเป็นแบบว่าสไตล์แบบโมเดิร์นมินิมอล เนี่ยเราต้องบอกพี่คิริว่านี่เขาเติมออกมา พี่โบ๊ทเนี่ยช่างเมาช่างเจรจาครับ เหมือนเด็กแต่ว่าเราโตแล้วห่างกัน 7 ปีครับแต่ก็รู้แหละว่าหน้ามันก็สูสีกัน พี่โบ๊ทเด็กกว่า10 ปีฮะ อย่าพูดเยอะพูดเยอะ อันนี้ก็เป็นบ้านของผมกับน้องเยียเลย2 คนนะครับ
ครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เราเรียนจบแล้วใช่ไหมครับผมก็ต้องรีบเก็บตังค์สร้างเนื้อสร้างตัวหนูถือกุญแจสอง จะแยกกันถือจะงงอันนี้ห้องไหนห้องใหญ่ห้องหนึ่งไม่รู้ งงหมดแล้วเนี่ยก็บอกว่าให้หนูถืออันที่ชั้นที่สอง อันนี้นะโอเคแต่อันนี้เมื่อกี้เขายื่นให้ใช่ไหมเดี๋ยวทุกคนต้องช่วยเราปิดหน้าต่างปิดประตูด้วยนะ เพราะเราจะเปิดทุกวันเลยเราร้อนมากเลยมีคนงานอู้ด้วย คนงานนอนอู้ เฟซไทม์อยู่ตัวเอง ตัวเองอู้เก่งนะเรา อ่ะโอเค ปรากฏเขามาตบปากเธอฉันไม่รู้จักเธอเนอะ นี่เป็นห้องน้ำใหญ่ครับผม โอ้อ่างยากุสเอ๊ะ ยาจะบอกยากูซ่าหรือเปล่าคือห้องแต่งตัวเราอาจจะทุบห้องเนี้ยเชื่อมกันไปเลย โอเค ต่อไปขึ้นชั้น 3 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้อง อันนี้เป็นห้องเก็บของเล่นแล้วก็ห้องเป็นสตูดิโอก็นะครับผมเดี๋ยวพอเสร็จทุกอย่างเนี่ยก็คิดว่าจะทำคลิปแบบรูมทัวร์เป็นแบบ Open House นะครับผมบนนิวเยียตอนนี้ก็เริ่มหิวแล้ว เราก็จะไปหาข้าวกินกัน จะพาทุกคนไปกินอาหารเวียดนามมีที่หนึ่งเดี๋ยวเราพา หนูชอบมากเลยร้านนี้ ไปซิดฟันจอได้ มาเป็นแม่บ้านเราไหมถ้าเกิดอยากมาเป็นนะครับผมพิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ แล้วเดี๋ยวเราสองคนเนี่ยจะเป็นคน อีก 5 ปีติดต่อกลับไปเพราะบ้านยังไม่เสร็จ ตอนนี้ก็อยู่ตกงานไปก่อนนะ จะไปห้องน้ำไหมครับ ไปห้องน้ำไม่ปวดฉี่เป้า คุยมาตั้งนานแล้วไม่ปวดหรอ ไม่ตัว จริงเหรอ ไม่ปวดเลยเป้า ไม่หนูว่าปวดหนูหิวข้าว ขอบคุณครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายตอนแรกเนี่ยพี่กิรินบอกว่าคิวเราได้กุมภาก็สุดท้ายแล้วก็มีนาก็เพิ่งได้เริ่มเนี่ยนะครับคือรอนานมากพี่คิรินงานเยอะเวอร์ จะตั้งใจให้เขาว่าออกแบบคาเฟ่ของหนูอีก 2 ปีข้างหน้า เดียวเยียนะถ้าทำคาเฟ่นะก็จะต้องเปิดเวลาทำการ เฮ้ย ประ แต่ มาณ คิดไปแล้วว่าจะ 4 โม เปิด งเย็น เฮ้ยพี่โบลเวอร์ไป กว่าเจ้าของร้านจะตื่นไม่พอกว่าจะแต่งหน้าโบก ไม่แต่งพี่โบ๊ทหนูไม่ต้องแต่งหน้าแล้ว เอาไม่ต้องแต่งเลยเหรอ หน้า อันนี้ ก็ใส่ คือหน้าธรรมชาติเลยใช่ไหม ธรรมชาติ ทั้งติทั้งเจรจาเนาะเป็นนักคอมเมนต์ป่ะเนี่ยอยู่เมนเทอร์ใคร อ่า แฮชแท็กทีมโบ๊ทกับแฮชแท็กทีมนิวเยียแล้วก็ตอนนี้นะผมถึงร้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะ ขอโทษนะครับอันนี้ใช่พี่นิวเยียร์หรือเปล่าครับ พี่นิวเยีย ผมขอถ่ายรูปกับพี่ได้ไหมครับ แฟนคลับหรือแฟนตัวจริงครับ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันครับ ไปกันไปทางไหนอ่ะ ทางนี้ไง ทางนี้เหรอ หิวอ่ะ ก็คือจะเป็นอาหารเวียดนามแบบล้วนๆเลยนะครับ ใครที่เป็นสายเวียดนามแนะนำเลย อร่อย ร้านเนี้ย จ อร่อยจริง ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อครับกินเปล่า ๆ กิ สั่ น ง เป อา ล่า หารเลยค กินไหม รับ ต้องพยักหน้าแรงๆดีมากครับ พยักจนมึนหัวแล้วเนี่ย ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อหนึ่ง หนึ่ง นิวเยียร์จะเป็นคนจ่ายหมดครับ มีตังค์อยู่เท่าไหร่มีตังค์อยู่เท่าไหร่ 200 สองมากินข้าวเกรี๊ยวปากหม้อกันก่อน พี่โบ๊ทกินนะตัก จะได้ไม่ต้องพูดใช่ไหม เงียบๆไปซะ กินดิ ถามว่าเราพูดเราหวานใส่กันตลอดไหม มันก็มีบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะเป็นมูดแบบนี้มากกว่าแต่รู้สึกว่าหวานเกินไปมันก็เลี่ยนๆเนาะ เอาผมมาตัด ผมคืน ให้ผมแบบเลือดฝาด ทำไมดูโหดจังเลยอ่ะ เราจะมาเรียนทำขนมกันนะครับ ใช่เดี๋ยวทำให้กินนะ ต้องกินด้วยนะรู้เปล่า ต้องบอกว่าอีกหนึ่งกิจกรรมที่พวกเราอยากจะทำมากคือการทำขนม เพราะว่าเนี่ยเป็นสายกินขนม ความที่อ้วนมากรัดเกือบไม่ได้ ใครเอาอะไรมาอ้วนน้ำหนัก60 กิโลเคี้ยวปะเป็นไงบ้างอ่ะ ชิมตาเลย อยู่ทีมโบ๊ทแล้วคุณจะได้กินของอร่อยครับ กระต่ายอันนั้นมาอันเล็กก่อนกระมังก่อนแล้วมาตุน
ตอนนี้เรา ทำให้มันเข้ากันฮะ ตุ๋นเนยกับช็อกโกแลตชิพนะครับ เหมือนแบบเป็ดตุ๋นเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเราแบ่งเป็น4รอบไง แต่ของเราเนี่ยมันจะดีกว่าเชื่อพี่ อย่ามันหนุ่มนะอย่ามันเดอท้องเนื้อหมูไว้เลย โอ้โห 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 โอ้โหไม่ตรงเลยอ่ะขีดอีกรอบได้ไหม แล้วก็แบบ ยังไงก็ไม่เห็นลายอยู่แล้ว อ่ะ เอาอัลมอนด์นะ อ้าว ทำไมต้องใส่ตรงกันด้วยอ่ะ ก็คือโรยให้ทั่วเลยไหมครับ โรยแค่ในช่องเนี่ยครับ ไปอบกันครับ ไปมันก็วางแนวนี้ดิ โอเคครับ เราจะอบ 25 นะครับผมถึง 30 นาที โอเค เดี๋ยวรอกัน แล้วนะ1 2 3พอแดนโอ้โหกลิ่นฉุนว่ะกลิ่น กลิ่น ฟุ้ง มาก เอาออกยังไงดีอ่ะ พัก แป๊บ ทิ้ หนึ่ ง ง ไว้ ใช่ ป ปะ ระมาณแป๊บหนึ่งครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาบราวนี่เนี่ยไปไว้ในตู้เย็นนะครับ เพื่อให้มันเซ็ตตัวมากขึ้น อยากกินแล้วอะ มานั่งรอจ๋อแล้วหนูทำอาหารอร่อยปะเฮ้ย ตอบดี อร่อย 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 ๆเอาดีๆเอาขอแบบจริงใจจริง ๆ ตัว อร่อยบางอย่างแหมเขาไม่ใช่แบบเชฟถูกปะแต่ว่าโดยรวมแล้วประมาณ 80-90% นี่คืออร่อยหมด แม่ แม่ สี สีฮะ แม่สี อยากกินแล้วอ่ะ กินเลยได้ไหมอ่ะ เพื่อนถ้าเพื่อนจะเลือกครบ1 คนระหว่างเรากับนิวเยียเนี่ยเพื่อนจะเลือกใคร ถ้าเลือกเราอ่ะเพื่อนได้นั่งรถกลับกับเรา แต่ถ้าเพื่อนเลือกนิวเยียก็นั่ง ก็ยังได้นั่งรถอยู่เพราะว่าฉันก็เป็นแฟนเธอ ก็นั่งรถ ไม่ อุ้ย เอาไง ถ้าเลือกเราพยักหน้า ถ้าเลือกนิวเยียใส่หน้า เห็นไหมเพื่อนเลือกเราอ่ะ เสียใจด้วยนะ ถ้างั้นอ่ะที่นั่งข้างๆเราอ่ะแกต้องกลับเอง อุ้ย ได้แล้วมั้งบราวนี่อ่ะ เสียเวลาเลยเนี่ย เสียเวลาเลย บราวนี่ได้แล้ว บราวนี่ได้แล้ว มา กินได้แล้วใช่ไหมครับ กินกันครับ อืม ดีมากเลยอ่ะของหมูอ่ะ ชิมกัน เดี๋ยวไปเดินขายกันนะเฮียป้าอ้วน ไปเดินแจกในห้างดีกว่าเอาจริงๆนะ เราว่าการทำบราวนี่อ่ะไม่ได้ยากนะทุกคนเนาะ นี่ ได้มาเยอะมากเลยครับ นี่ใครสนใจไหมครับผมชิ้นละ 80 เดี๋ยวส่งให้ถ้าน่าลำบากขนาด นะครับ นี้ ผมก็สามารถพิมพ์ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ เผื่อว่ามีโอกาสจะได้กลับมาทำอีก อ๋อ นึกว่าจะเอาอันนี้ให้โถ นี่นะครับต้องบอกเลยว่าวันเดียวของเราสองคนเนี่ยเต็มอิ่มมากๆเลยนะครับผมทั้งกินทั้งไหว้พระทั้งไปดูบ้าน จนถึงทำขนมบราวนี่นะครับผมเหนื่อยไหม ไม่เหนื่อย เพราะว่าเดี๋ยวนี้จะพาไปเลี้ยง เหนื่อย ข้าต่ แล้วไม่เหนื่อย เมื่อยแล้วไม่เมื่อย เนี่ย โอ พา เค ออกพาออก แต่หนูอยากไปกินสเวนเซ่นเนาะ น้องเยียก็ต้องเลี้ยงครึ่งหนึ่งเขาก็เลี้ยงครึ่งหนึ่ง ได้ไม่มีปัญหาครับจิบจิบ โอเคครับ ก็วันนี้เราสองคนก็ต้องลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากแล้วกันชาแนลของเราสองคนนะครับ โบสนิยาออฟฟิเชียลครับผม ครับผม แล้วก็ ฝากสปริงมีด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ครับ ที่สำคัญอย่าลืมติดตามครีเอเตอร์คนอื่นๆด้วยนะ ครับ แล้วก็วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะ ไปกินสเวนเซ่นไป รอด้วยดิ อย่ารีบดิ ไป
ไปได้เหรอกุญแจรถอยู่ที่เขาเนี่ย ไปไม่ได้ นี่ไปไหน ดุกูเรียกว่า อุ้ยพูดจา